ว่าแล้วโดนพายุเล่นงานแน่นอนลมแรงครับดูต้นไม้ด้านหลังตาอ้วนยังชิลอยู่ฮะตอนนี้ยังยืนชิลอยู่ฟังเสียงลมนี่แหละครับผมไม่เกิน3 วันจริงๆ